วัสดีครับวันนี้ก็ทำอีกแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่4เนาะก็เป็นนาตาย่านะครับตัวนี้เป็นนาตาย่าที่เป็นชื่อสกินว่าลีโอนาตาย่านะก็ตัวนี้ก็ทำยากนิดนึงเอาให้ดูนะครับก็มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะนะนั่งตัดนั่งอะไรเหนื่อยอยู่ตัวนี้โอเคถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่าโอเคครับ
จะเสร็จนะครับโอเคนี้นาตาย่าสายย่อแล้วยิง ก็โอ้ตอนนี้ทำนานมากเหนื่อยอันนี้ก็มันมีรายละเอียดเยอะนะตั้งแต่ตอนตัดแล้วมันจะมีตัดโค้งมั่งอย่างเงี้ยครับด้านนี้แล้วก็ตรงทรงผมตรงนี้นะแล้วก็ตัวมังกรด้านข้างนะครับมีแต่ชุดนี้ดีนะมีฐานทุกอันเลยก็เหลืออีก2ตัวลิโป้กับไวโอเลตโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย